นมปังประทัดบงครับมองไม่จับได้เลยเดี๋ยวเข้าแล้วบงครับโยนจับขึ้นแก้วไม่น่าเซ็งโน่ถ้าทำเมนยมอนั่งเมนเซ็งกันยมมันยังเกี่ยวกับใช้ฟังเหรอเราได้ยินเลยทุกที่เราดูก็พอให้ได้ทำให้เขาเข้าปูนๆไม่สะอาดนะบ้านต้องการถ้าเราบอกบ้านมาแต่โจเอาจะโจเนาะทำไมไม่จัดการเข้าเลยผมโอ้มาจานไม่เข้าเลยบอกนกบัตรแบบสักม้าน้ำเดียวปลาได้มาจานบอกเอาเดี๋ยวขนมปังนี่ได้เลยป่ะครับบงไม่ปีจานจังชอบแขวอยู่ตะกี้กลางด้วยโลโก้ปังน้ำมาได้มั้งก่อนบ้านมันน้ำใบพวงกันไปกัดมาถ้ากันเลยได้ไหมน้ำจะกันชนเยอะนะกันเลยได้ใช่กันแล้วนะบงปีไม่ชอบจะฮัลหรอป้าโยโย่ซิโก้ได้แมนบอกถ้าหลอดต่างประเทศบางอย่างเลยปีจานกัน
แต่จะรู้เยอะเขาเราเถอะเอาท่านLàm em tăng mà có thay thêm là hai cái tô của con giờ nó cho hơn thôi rồi nó không thay vì nó phải thay